สวัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีครับขอต้อนรับบทุกท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอยกับคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นการรีแคปความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบ Mary แต่ of วันนี้จบแล้ว Secrets EP 10 Final EP จบละจบละจบแล้วบรรเลจบงเขาบรรเลงไม่ละจบแต่ซีรีส์จบแล้ววันใช่นี้เลยไม่ได้เอิดเพราะไม่ได้เฉลยอะไรเพิ่มแล้ว โอ้เวันนี้เราเฉลยไปหมดแล้วเราจบหมดแล้วไงใช่ก็วันนี้พอแล้ก็คือมีวแต่ความรักความหวานช่หวันซ้ำมาก ำซ้ำมากช่ำจนอิจฉาในวันวาเลนไทน์ฉันพูดตจริรงงแล้วเราจริงๆซีรีส์เขาออนเมื่อวานแต่เราเลือกมาทำวันวาเลนไทน์เองๆเก่งอืมมาก เราก็เลยเตินั่งอิจฉามหวานเองหาเรื่องเองเนี่ยพวกเราอ่ะ ใช่ จริงนี่แหละคนไม่มีคู่ อุ้ยอุ้ยใช่ใครสิ จะไปมีคู่เหมือนอาม่ากิมเฮงล่ะคะ แรงมาก จุดทีนี้อย่าลืมมาหาบ้านมานะจ๊ะใส่ซองนะจ๊ะพูดเลย อ่า อ่า มา เริ่มเลย เริ่มเลยเริ่มจากอาม่ากิมฮวยก่อนค่ะ ฮะอ๋ออามีทั้งม่าว่ามีทั้งกิมเพลงมีทั้งกิมฮวยเหรอ ใช่ ไอ้ ใช่ ยา ใครอ่ะ เอาใครนะ เมื่อกี้ยังมาว่าอยู่เลย ก็พูดไงดี เราว่าวันนี้มันคือการรวมกันของความหวานและเซอร์วิสซีนเพื่อทำให้แบบ เอ้ย มันจบสอย่างมีมบูรณ์สุขไง ใช่แฮปปี้เอนดิ้งจบด้วยการแต่งงานเข้าเรือนหอถึงถึงแม้ว่าต้นทานลูกคุณน้ำพุเขาจะเล่นตัวมา6 เดือน อืม หรอสรุปพ่อชื่อน้ำพุหรอ ตานุก็ตานุ เขาชื่อตานุ เอ้ย ก่อนหน้าเรียกคน นี้ชื่อน้ำพุน้ำพุไงพี่ปอ อ่า แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาอยู่ที่โคราชตอนแรกเป็นเด็กกรุงเทพ โอเคโอเค อืม แม่เป็นครู แรงมาก แรงมาก ที่ไหนแล้วนะคะลืม ก็เป็นตัวรวมสวิต อ๋อ ซีนตอนจบ เขาก็ รวบตึง เล่น สวิตซีนคือหลังจากที่เขาวันไนท์สแตนกันไปปุ๊บเขาก็เล่นตัวมา6 เดือนคือไม่ให้แตะตัวเรา ใช่6 เดือนแต่ต่อม ตัว ๆฉัน แต่ งงมากฉันอ่าน6 เดือน แต่ไม่ ต่ ได้ อม ฉันสงสารนะ แค่หอมยังไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะ เอ 6 เดือนนั้น อ น่ะหลังจากคืนนั้นน่ะ แต่ว่ามีคนหนึ่งเขาแก้ผ้ารอค่ะ ๆอ๋อเขาเป็นแค่ถอดเสื้อพอ อ๋อ ถอดเสื้อ ก็อะไรล่ะก็ คือ ใน จ ต้น ริงๆ ทา แล้ ง ว ก็ เขา ไป เรียกว่าโด จุ น ด เบรก เครื่อง จนแบบ เขาแล้ว หน้า ไง ค แล้ว ว่ำอ่ะ แล้วแทนคุณก็เครื่องยนต์ดีเซลไงมาแล้วก็ติดเลยจุดแล้วติดทันทีอะไรอย่างนี้ แรง แล้วดับ มาก เครื่องไม่ค่อยหลบ ใช่ อะไรนะ ดับเครื่องยากด้วย ดับเครื่องแล้วสะอึก สังเกตได้จากวิธีการปิดสังเกตจากการดับเครื่องนั้น อ่า เนี่ยนะ เออ ไม่ค่อยยอมดับเครื่องใด เอ โอ อ เค ๆก็ น่ะ ดูคืออีพีนี้จริงๆคือมันคือเพียงความหวานช่ำการคลายปม แต่ว่ามันก็มีปมหนึ่งที่เราชอบนะ คือปมของคุณแม่ คุณยายคุณแม่ คุณแม่ เนอะ คุณยาย ความ เพ รู้ ราะว่า สึกเนาะคือก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าตัวคุณแม่เป็นคนที่ไม่ยอมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ปล่อยวาง อืม ลูกคนนู้นเสียไป แต่เราอยากให้ลูกเล่นไวโอลินเราก็จะฟอร์สลูกคนมาอะไรอย่างเงี้ยคือก็พ่อ ตั้งแต่ เสีย พ่อ ก็มา แล้ว ฟอร์ส ตั้งแต่ ให้ พ่อ ลูก เสีย เล่นไวโอลินพอคิดถึง ให้ เสียง เหมื วั อน น ดีของ พ่ พ่ อ อ ลูกคนนี้เสียก็ไปสะกดจิตให้ลูกคนนั้นเป็นลูกคนอะไรอย่างเงี้ยเขามีความไม่ปล่อยวางแต่วันเนี้ย พอเข้าไปลาเนาะเขาก็ยอมได้ง่ายมันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันคงไม่ง่ายหรอกในหัวใจเขาอะแต่เขารู้จักที่มันจะปล่อยวางได้มากขึ้น รู้จักยับยั้งเนาะ อืม รู้จักยับยั้งแล้ว ดี อันนี้ดีตบมือให้ในการข้ามผ่านเส้นปมของตัวเองนะคะ อืมพอแม่ปุ๊บก็ไปยายต่อซีนยายเอาโจมาโลนมาให้เนี่ยโอ้โหทำน้ำตาแตกเลยนะ ดี เพราะว่า ซีนนั้นน่ะ แพงก็คือ น้ำตาแตกเพราะว่าไม่รู้กูจะหาตังค์มาซื้อโจมาโลนอย่างไร ถ้าหมดไปแล้วเนี่ย เออ ต้องไปซื้อเลยนะ พอลูกค้าชิมกลิ่นนี้ ก็คือต้อง เออ ไปกู้มาเพิ่มไงป้า ไม่นี่คือแนวทางการสร้างมูลค่าเพิ่ม อ๋อ ถ้าสมมติว่าพักแบบไม่มีโจมาโลน500พักแบบมีโจมาโลน5,000อย่างเงี้ย 5,000 เอ ก็คือ อ ห้องโจมาโลน ใช่ห้องโจมาโลน แรงเกิน ห้องโจมาโลนกับห้องน้ำปรุงอย่าง ก็ เงี้ย อ่า ก็คือประมาณว่าถ้า
โจมาโลนหมดเงี้ยยายก็วางแผนมาไงว่าอ๋อให้เงินกลับไปหา เดี๋ยวก็ต้องกลับไปอ๋อหาฉันนี่พาผมไปซื้อโจมาโลนหน่อยครับอ่อะไราอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เอง อืพวกเรานี่ไม่ม น่าเจริญเนาะ คิดแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะอ่ะแต่ซีนนั้นทำน้ำตาไหลจแต่ดีริงๆแหละดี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  ดีหลานคนเล็กเนาะอืน่ามรักอืมตอนแบบว่าอยู่ดีๆก็ยิงไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวไม่คือเอาจริงๆพวกเราเซนซิทีฟกับเบอร์ใหญ่ใช่แล้วคำพูดบางประโยคเท่านั้นแหละอืพวกเราจะมร่วงกันโดยปริยายไงคือจริงๆคนที่ควรจะร้องไห้คือต้นทาน ถูแต่ต้นกทานนั่งยิ้มมีความเสุขอย่างออนี้โหนะก็คนร้องเนี่ยอยู่ผู้อกรืหักนอืมโดนสอยไม่รู้เจ็ตัวกว่ายังไงเจ็กว่ายังไงก็ก็อย่างที่บอกอะชอบคือชอบคือเซอร์มันคือเซอร์วิสเพื่อจบเรื่องอะอืมแต่ถ้าถามว่าการแสดงใดๆเราก็ต้องชมน้องทั้งสองใช่ว่ามันมันมาไกลเรียวมากอะ อืมแล้วเรียวมันให้ความรู้สึกถึงความโตของตัวละครเนี่ยอืมอืมมันไม่ได้ไวยใสเหมือนกับเรื่องที่ผ่านมามันมีมิติมันมีความรู้สึกที่เล่นแล้วรู้สึกเล่นแล้วสายตาความรู้สึกส่งถึงพวกเราได้อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกแล้วก็แล้วก็จะที่เหลือมันก็จะเป็นตัวละครแวดล้อมมากกว่าที่เบอร์ใหญ่ๆเล่นส่งแบบเตะก้านคอได้เลยอ่ะอืมพร้อมร่วงประเมาณนี้แหละออืม เตเตเตก่อนล่ะของในพี่ส่วนของของพี่มาอ่าน้อยแต่มานะนะ อ่า คือเป็นทำไมอ่ะข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือพี่รู้สึกว่าคือเท่าที่อีพีที่พี่มาเนอะจนกระทั่งอีพีจบอะพี่รู้สึกว่าภาษาของบทอะมันไม่ได้เป็นภาษาพูดปกติมันเป็นอืมภาษาอืมแบบแต่พี่ก็ไม่รู้นะว่าอีพีที่แบบที่ไม่ได้มามันยังคงเป็นอ่าลักษณะภาษามันยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่ามันเป็นภาษาเป็นที่เป็นเป็นโพเอเราเคยติกคุยกันเรื่องมันเป็นแบบนี้อ่าบทแบบเป็น เป็นโพเอติกใช่มันไม่ใช่ภาษาที่มันเป็นภาษาพูเรื่องดราวที่เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคือวิธีการยกเรื่องหนึ่งที่จะมาพูดปุ๊บอะมันเปิดหัวใหญ่มากเลยไม่อืมว่าจะเป็นการแบบพูดคุยเรื่องคุณที่เข้ามาในชีวิตผมการเปลี่ยนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมือนกับเป็นการตั้งต้นของของแชปเตอร์ใหม่ของหนังสือเรื่องนั้นน่ะนึกออกปะ อืมคือแชปเตอร์นี้จะเป็นเรื่องของอะไรของอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มันมีอยู่ในตอนอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งพาร์ทอ่ะมันจะมีหลายแชปเตอร์เพราะมันเหมือนกับว่ามันจะมีการเริ่มต้นของประโยคแบบเนี้ยที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เพิ่มขึ้นมาจนแม้กระทั่งแบบตอนที่ไปคุยกับสารวัตรอืมสารวัตรแจมเฮอ่ะ อืมอืมดาวนึกออกไหมพระดาวแต่ว่าอ่ะดาวค่ะมันก็คือเหมือนกับมันก็จะเป็นบทสรุปของเรื่องราวของฆาตกรการที่แบบว่าการทำความผิดบาปใดๆที่มันไม่ใช่แบบมันไม่มีใครที่มันเป็นตัวต้นเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเนี้ยนึกออกไหมสภาพในการแต่ละอันที่มันขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นตัวแบบแชปเตอร์นี้พูดอะไรแชปเตอร์นี้พูดอะไรแชปเตอร์นี้พูดอะไรโดยแต่ละแชปเตอร์มันจะเป็นการร้อยเรียงหมดนะมันจะไม่เป็นภาพคอลลาจนะมันจะดีอย่างหนึ่งตรอืมงที่แบบ มันไม่ได้พอละมันเหมือนกับมันสร้างแชปเตอร์ใหม่แต่ว่าแชปเตอร์เนี้ยกับแชปเตอร์ที่แล้วอ่ะมันลิงก์กันมาอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือว่าแชปเตอร์นี้มันลิงก์กันกับแชปเตอร์ก่อนหน้านี้แต่ว่ามันอืมมาแสดงผลตอนแชปเตอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่าภาษาแบบเนี้ยมันดูสวยแล้วมันก็ทำให้เราได้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอซีรีส์เพราะพี่รู้สึกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในความเป็นจริงของสภาวะปกติของความเป็นมนุษย์เนี่ยบทพูดปกติเนี่ยมันทำให้เราเข้าถึงง่าย อืมบทพูดปกติมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กับตัวละครง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องแนวอาชญะแนวอาชญากรรมหน่อยๆเบาๆสืบสวนสอบสวนหน่อยๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใช้ข้อต่อรองเงื่อนไขของแนวซีรีส์เนี่ยมาทำให้บทไอ้ที่มันไม่เป็นแบบภาษาพูดของมนุษย์ปกติเนี่ยมันเป็นแบบภาษาแบบโพเอติกเนี่ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไปด้วยกันได้ อืมมันดูแล้วฟังมันดูแล้วแบบว่ะมันขึ้นต้นเรื่องมามันเหมือนแบบเรากำลังจะไปดูโอเปร่ามันจะไปดูโอเปร่าเสร็จปุ๊บแล้วมันก็โอเคแล้วมันก็เล่าผ่อนคลายพอจะเล่นเรื่องใหม่ก็เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันดูใหญ่กว่าปกติมันดูเอามาขยายในเชิงมิติที่มันไม่ใช่สภาวะปกติของความเป็นมนุษย์มันเอาแบบรวบเขาเรียกว่าอะไรเมนไอเดียเนาะของเรื่องนั้นๆอะไรเงี้ยขึ้นมาทำให้มันสร้างเรื่องไปก่อนว่าเดี๋ยวตอนเนี้ย
แชปเตอร์เนี้ยเขากำลังจะพูดเรื่องอะไร แล้วเขาก็จะหาบทสรุปให้กับแชปเตอร์นั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกพี่นะพอมันเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาอีพีจบแล้วมันเป็นอีพีจบที่แชปเตอร์แต่ละแชปเตอร์มันสวยงาม อย่างที่ป้าบอกเนาะมันเหมือนแทบจะเป็นเซอร์วิสซีนมากๆเลยนะกับแชปเตอร์กับอีพีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการจุ๊บในทุกแบบพาร์ทของเอพิโซดนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกแบบบางทีมันเฟื่อนะแต่พอมาดูเอาจริงๆปุ๊บพอมันเล่าเรื่องเป็นแบบแชปเตอร์อย่างที่พี่บอกอะว่ากำลังเล่าเนื้อหาของแชปเตอร์นี้ใหม่เล่าเนื้อหาของแชปเตอร์นี้ใหม่เล่าเนื้อหาของแชปเตอร์นี้ใหม่ปุ๊บอะพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันถามว่าเยอะไปไหมเยอะไปแต่ไม่ได้รู้สึกเลวร้ายขนาดนั้น มันอืมดูไม่รู้สึกว่าแบบว่าหูยโคตรจะเซอร์วิสเลย เพราะอันนี้มันคือเป็นบทสรุป แล้วพอเป็นบทสรุปมาแล้วมันถ้าไม่มีมาบ้างมันก็จะดูเอือดเนาะมันจะไปยังไงกันต่อวะเพราะเขากำลังพูดถึงความรักที่มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมาจบลงได้อย่างสวยงามมันมาเป็นบทเพลงที่ไม่รู้จบได้ก็เพราะความรู้สึกของคนสองคนนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบประมาณนั้นก็เลยที่สุดแล้วเริ่มเดิมทีเนี่ยจะรู้สึกว่าหูพาร์ทสองมันอืดจังวะ อืดเนาะอืดแบบพาร์ทสามก็มมันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยอืจนมพาร์ทสี่มันมาแสดงผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อโอเคถ้าเขาไม่ขยายไม่ยืดพาร์ทสองพาร์ทสามปุ๊บแล้วเล่าพาร์ทสี่แบบขมวดจบอ่ะมันไม่เอฟเฟกต์ขนาดนี้มันไม่มีเวลาให้คนได้ดื่มด่ำอยู่กับไอตัวบทที่เขาเขียนมาเป็นแต่ละแชปเตอร์อะ มันไม่มีห่วงเวลาหรือว่าสเปซขั้นกลางระหว่างบทตรงนี้กับความรู้สึกของตัวละครอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้รู้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นพอได้เห็นจบทั้งสี่พาร์ทเนาะมันก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นแต่ถ้าถามว่ารวบได้ไหมก็ยังเชื่อว่าน่าจะรวบได้อยู่ก็ยังน่าเชื่ออยู่ว่ารวบได้ชอบมากๆก็คืออย่างที่เอ็กบอกคือแบบวิธีการแสดงของน้องสองคนนี้มันเปลี่ยนไป มันดูแล้วรู้สึกมีมิติมากขึ้นก็ยังเห็นอยู่นะว่ามันมีความแลบของความเป็นฟอร์สความเป็นบุ๊กเห็นท่าทางที่มันยังไม่สามารถจัดการระยางในร่างกายได้อย่าง100%ของฟอร์สไม่ว่าจะเป็นตอนที่เป็นเลคเชอร์หรือแบบเดินมาตามหาต้นทานที่น้ำตกอะไรอย่างเงี้ยมันยังดูเหมือนอีพีนั้นที่พี่มาที่ถืออะไรวะ เออ ถืออันนี้ว่าที่ถืออย่างนี้อยู่ตลอดเวลา อืมอารมณ์แบบประมาณนั้นคือยังรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าไปมามันดูแล้วรู้สึกแบบพอมาสภาวะที่เขาเล่นกันสองคนแบบตอนเปิดอีพีอ่ะชอบตอนนั้นมากเลยชอบมากอะพี่รู้สึกแบบมันเล่นเหมือนแบบสภาวะของตัวละครที่ไร้ความกังวลทุกอย่างแล้วอะมันเล่นแบบเหมือนมันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลาโดยที่แบบทุกอย่างมันโยนทิ้งไปหมดเลยแล้วมันพร้อมเริ่มต้นใหม่มันจะทำให้ตัวละครตัวนี้มันมี energy อะไรบางอย่างที่มัน fresh มากๆแล้วก็พร้อมแล้วมีความกล้าในในในการเล่นอ่ะมันทำให้แบบบ่าที่มันแบกตัวละครไว้อ่ะมันไม่ได้แบกอดีตอะไรไว้เลยอ่ะมันละไปหมดแล้วมันทิ้งไปหมดแล้วมันเหมือนพร้อมลุยแล้วแบบมีแรงอะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกแบบสภาวะตัวละครของตอนนั้นมันดีจังอะไรอย่างเงี้ยชอบแม่ปุ๊เนาะยังไงก็เล่นขาดเนาะเนาะหลานชายคนเล็กอะขี้แตกนะทีเดีแค่ยวนั้นเลยอ๋อ คือเขาไม่ได้โอ้โหร้องไม่ได้อะไรกันเลยเนาะพี่ปอนเนาะซีนดีนั้นมากนะเอาดีๆคืออย่างนี้ยแหละพอมันเป็นบทที่มันเป็นแชปเตอร์อะแค่เว้นคำว่าหลานชายคนเล็กไว้เป็นดิกชันสุดท้ายอะโอ้โหโอ้โหมันเข้าถึงอะเนาะมันเข้าอืถึงอืมกับเราอะไม่แล้วพี่เชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ดูมาโดยตลอดเนาะเอาใจช่วยตัวละครมาโดยตลอดว่าหลานคนนี้คือคนนอกที่ไม่เคยถูกรักจากยายอะยายเนาะใช่แล้วก็ยืนค้ำหัวตั้งแต่ตอนนอนอะอืถูกจำได้เลยอะตื่นนอนทำไมอะไรเงี้ยจนมาเป็นแบบหลานคนเล็กโอ้โหโอ้ยแล้วโทนมันครับใจโทนมันเนาะ อุ่นแบบอุ่นเนาะแบบอู้อืมอุ่นอุ่นแบบอุ่นมาก แล้วในที่สุดแล้วก็คือคุณยายเปลี่ยนสร้อยในวันแต่งงานเลิศตรงนี้เล่นมาทุกฉากเป็นสร้อยมุกหมดเลยพอวันนี้เป็นสร้อยเพชรแล้วก็จี้เป็นไพลินเลิศเก๋เขางานแต่งหลานทั้งทีเอาเลยไงพี่ปอเอาเลยนมันต้องโอเคจะใส่เพิ่ชุดเดิมไม่ได้มเพชรเปลี่ยนที่อยู่ในเซโอเคฟไงโอเคแต่สวยดีมันดูแล้วรู้สึกแบบมันดูมันดูเบาลง อืมอืมคือสร้อยที่มันไม่ใช่สร้อยมุกอะที่มันหนาๆอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบมันดูแบบ
มันส่วนตัวพี่นะมันดูรั้งอ่ะแต่พอมาเปลี่ยนเป็นสร้อยแบบเล็กๆบางๆแล้วเป็นจี้เล็กๆอะไรเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบรีลีสอะนึกออกไหมมันดูแล้วไม่ต้องตาตั้งว่าฉันเป็นคุณหญิงไงอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบฉันรวยแต่ฉันเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมีความเป็นมนุษย์แบบ humanize มากขึ้นอะไรเงี้ยคือส่วนตัวนะพี่ว่าอีเครื่องประดับอะอีเราต่างๆเหล่านี้มันมีผลหมดนะจมีผริงลๆมันมีผลหมดจริงๆมันทำให้เห็นหมดแหละว่าแบบคนนี้ยังยึดติดอยู่กับอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติปรับและเปลี่ยนไปมันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยดีดีแบบดีเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบเหมือนกับเสื้อคอตั้งใช่ไหม โอ้ยชอบอีกเนาะอันตัวคอเต่ากับพี่ฟอสเรื่องคอตั้งแล้วคอตั้งเท่แล้วไปซีนเห็นกล้ามหลังซีนนั้นนะเนาะที่อยู่หน้าลูกกรงอุ่นอ่ะ นึกว่ากัปตันอเมริกามาเล่น เออคือนึกว่าถ้าข้างหปีลังอะกหลังนั้นมีเนาะโล่ปีกหลังนางเนาะเนาะมีหนอกด้วย ตายแล้ว หลังนางแน่นบักเลยอ่ะแต่เวลาโฟร์มันชอบเรียนแบบทางโน้นเนี้ยโอเคอ่าทำเรียนแบบโฟร์ได้หรือรถอะแต่ว่าแบบคือเห็นนะเห็นความแบบโอ้โหนี่คือความมัสคูลีนที่แบบมันไม่สามารถมีใครเอาไปจากฟอร์สได้เลยเนาะแม้กระเนาะทั่งแบบว่าน้องลูกบุ๊กเอาพี่ฟอร์สมานั่งตักอะมันก็ยังดูแบบไม่ได้หนูจะเปลี่ยนโพลเหรอลูกเหรอจะส่วนโพลเรียกผิดค่ะเรียกผิดค่ะพี่ปอนต้องเรียกว่าซอบุ๊กซอค่ะบุ๊กซอบุ๊กต่อไปจะแบบ นี้ต้องเรียกว่าซอบุ๊กซอบุ๊กจะเปเอลี่ยนอเป็นโพลเหรอไม่ได้นะซอลูกอย่างเงี้ยนึกออกปะมันดูแล้วจะแบบมันขัดเป็นกลูกตาองหรือเป็นลูกวะเหมือนเอาแบบเห็นนึกออกไหมเหมือนตัวเองเป็นชิวาว่าแล้วเอาแบบโกลเด้นมานั่งตักอะนึกออกปะเออโอ้อะไรวะอย่างเงี้ยอารมณ์แบบนี้เนาะชอบอีกอันน่ารักหนึ่งชอบทรานซิชันระหว่างแล้วว่าตอนขี่จักรยาจักรนใช่ไหมยานใช่ไหม ระหว่าง Build ส for องคู่ Two อืมอืมประมาณสองน่ารักน่ารักมากแล้วเรารู้สึกว่าสองคนนั้นนะเขาขิดไปแล้วเขาก็คงจะไปมีความสุขกันที่ใดอืที่หนึ่งแหมละ ที่ใดที่หนึ่งของเขาอะเนาะเขาได้ไปก็นี่อยู่ด้วยไงเพราะเรากันแหละ บ่นถึงไงตายยากใช่ไหมแต่ตายแล้วไม่ยากเลยค่ะทั้งสองคน อ๋อโอเคน่ารักดีทรานซิชันตรงนั้นพี่ก็ชอบนะทรานซิชันตรงนั้นพี่รู้สึกแบบโอ้เก๋ว่ะแล้วมันวนคนละที่หมายความว่าอีกคนหนึ่งมันจะขี่ทางหนึ่งอีกคู่หนึ่งมันจะขี่ทางนี้อีกคู่หนึ่งจะขี่ทางหนึ่งเห็นปะอืมันไม่ได้มมันไม่ได้ขี่แบบขี่ไปทางเดียวอะไรกันแล้วทรานซิชันอ่ามาปั๊บแล้วเล่าเรื่องเหมือนแบบประติดประต่อกันอะไรอย่างมันเงี้ยมันได้ซ้อนตัวละครเอมันไม่ได้อทับซ้อนกันแล้วอ่ะมันเห็นเขานะมันเห็นว่าแยแบบกตัวตนกันชัดเจนสองคู่เนี้ยมันมีหนทางของตัวเองที่ชัดเจนอะอืไรอย่างเงี้ยมดูแล้วรู้สึกแบบจักรยานเดียวกันนะคันเดียวกันเนะแบบเดียวกันออนะแต่มันเส้นทางที่เขาเลือกกับคนละทางขี่และคนซ้อนอ่ะเป็นคนละคนอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบมันมันให้ซีนรูปภาพมันเนาะ The Bicycle Built for Two อ่ะมันดีจริงน่ารักจริงป้าลด transition เก๋ด้วยอืแล้วก็มสังเกตไหมว่ารอยยิ้มมักจิรันดูมีความสุขมากขึ้นจากหนุ่มแบบ introvert อะใช่ดูแล้วรู้สึกแบบมีความสุขมากขึ้นดีจังเลยเห็นรอยยิ้มแบบนี้แล้วชอบจังเลยเออเอาล่ะประมาณนี้ละกันเนอะเออขอล่ำกล้องลากันใน ก Final รุบ EP อืใช่มแล้วขอไปสู่ส่ง ตอนกลับสู่นิยายมีเป็นนิยายมาเนอะจ้านี่ขอจ้าเดี๋ยวส่งขออนุญาตชนะฟบอลขออนุญาตส่งตัวละครกลับคืนสู่นิยาย100%แล้วนะแล้วเราก็มาลุ้นเฮียฟอสกับซอบุ๊กกันในชีวิตจริงต่อไป อุ้ยแรงมากแล้วผลงานอื่นๆอย่าอ๋องเงี้ยโอ้เออลุงก็หมายความอย่างนั้นแหละ สาบาโอ้น เปี้ยง โอเคครับทุกคนครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือนี่เลยจ้าตึง QR ถ่าย code นี้มือลองแกพร้อมล้งๆกัน สแกนดูด้วยจ้าว่ามันแบบว่าเอ้ยมันมีอะไรดี แต่เชื่อฉันเถอะไม่ว่าจะ5 บาท10 บาทมันดีหมดมันมันคือดีหมด ความลับในบทเพลงที่สแกนไม่รู้จบได้ใช่อ่าใช่เพราะว่าทุกหยาดเหงื่อที่คุณให้มาเราก็เอาไปปนเปื้อศิลปินทุก บอกเลยว่าช่องนี้ไม่เคยได้รับเงินคืนค่ะเปย์ศิลปินตลอดเพราะว่าลุงเอาไปใช้หมด อุ้ยแรงมาเอากอ้าวเสียงในหัวดังไปลุงเหรอเมื่อกี้ และลุงและลุงและลุงเท่านั้นลุงไงโอเค เชื่อได้โอเคครับเชื่อได้โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดแต่ว่าฝากด้วยเพราะว่าเรายังคงทำคอนเทนต์กันอย่างต่อเนื่องนะครับคอนเทนต์จะเป็นอะไรต่อในคอนเทนต์หน้าฝากติดตามด้วยแต่ว่าวันนี้ไปแล้วครับแล้วขอส่งความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบ Melody of Secrets เข้าสู่บทประพันธ์แล้วจ้ะสวัสดีครัสวัสบดีครัสวัสดีครับบบายบาย